สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถดำซิ่งครับมาดูจานชูครับรอดันนะเบี้ยวครับเบี้ยวเลยพายุมาเนี่ยครับจานชูเตรียมการไว้ข้างล่างพื้นที่ใหญ่มากครับนี่รอทีมงานครับทีมงานใหญ่มากครับแคมป์พี่น้องยาวครับตลอดแนวโครงการใหญ่มากครับเปลี่ยนแนววันนี้หายวันเด้อนี่นะกุญแจข้างล่างกับกุญแจก็วันที่เหลามาครับเจอพายุมาเหนื่อยจานชูอีกนั่นสองฝั่งเลยเอาไมโครดันครับหรือว่าปลดตัวนี้ออกก่อนเขาเรียกกันเลยยาวครับยาวตลอดแนวงานสบายจานชูช่วงนี้